จะดีในไม่ช้าความสุขจะคืนมาประเทศไทยจะจำได้ว่ารัฐประหารเนี่ยได้รับการประกาศวันที่ 22 พฤษภาวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาเนี่ยปรากฏว่าพี่ก็ออกไปทำกิจกรรมตามปกติก็คือพี่ออกไปทานข้าวนอกบ้านทีนี้พอเรากลับมาถึงบ้านสักประมาณบ่าย 2:30ก็ปรากฏว่ามีทหารมายืนรออยู่ตรงซอยที่จะเข้าบ้านพี่พอเราขับรถไปปุ๊บทหารก็จะเรียกเราว่าเราเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ใช่ไหมแล้วก็เสร็จแล้วพี่ก็ขับเข้าไปจอดหน้าบ้านก็ปรากฏว่ามีผู้ชายเป็นตำรวจอยู่หน่วยกองปราบปรามอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นะคะปอท.ก็จะมีตำรวจอยู่ทั้งหมดน่าจะประมาณเกือบ10 คนแล้วก็ทหารก็จะเป็นทหารที่แต่งตัวชุดทหารเต็มยศแล้วก็มีสะพายปืนมีหมวกมีอะไรใส่เต็มยศเนี่ยทีนี้ก็จะมีหัวหน้าตำรวจคนหนึ่งเขาก็เดินมาบอกพี่ว่าตอนนี้ทหารและตำรวจเนี่ยทำงานภายใต้กฎอัยการศึกทีนี้ก็จะขอเข้ามาตรวจบ้านพี่ก็ถามเขาไปว่าจะมาตรวจเรื่องอะไรพี่ขอนัดทนายก่อนเขาก็โอเคเขาก็ให้พี่โทรหาทนายพี่ก็โทรติดต่อเริ่มแรกก็โทรติดต่อทนายที่รู้จักก่อนพอดีเป็นทนายของสามีพี่ก็สักพักหนึ่งพี่ก็โทรไปที่กสม.คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนพอดีพี่มีเบอร์อยู่แล้วก็พี่ที่เป็นทนายความที่เป็นกรรมการของกสม.ก็ได้โทรกลับมาหาพี่อีกทีหนึ่งว่าก็คุยกันว่าเขาจะเอาตัวพี่ไปด้วยไหมพี่ก็บอกยังไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าพี่ก็จำเป็นที่จะต้องให้ทั้งทหารและตำรวจซึ่งรวมกันน่าจะประมาณ20 นายพอเข้าไปถึงเนี่ยเขาก็ไปให้พี่ชี้จุดที่พี่ใช้คอมพิวเตอร์ซึ่งอุปกรณ์ส่วนใหญ่ของพี่ที่ในบ้านเนี่ยก็จะอยู่ชั้น2เพราะฉะนั้นพอไปชี้จุดเสร็จปั๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาตาม IP address มาก็พบว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่ส่งข้อความเผยแพร่แล้วก็เขาก็ไปเจออุปกรณ์อย่างอื่นของสามีพี่ก็อย่างเช่นซีดีแล้วก็เอกสารเขาก็ขอเอาไปด้วยอุปกรณ์สื่อสารของพี่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็ของลูกชายของลูกสาวแล้วก็ของเพื่อนเขาก็คือทั้งหมดอุปกรณ์ที่เขาแพ็คแล้วก็ยึดไว้เป็นของกลางทั้งหมดมี21 รายการพอแพ็คเสร็จก็ใช้เวลาตั้งแต่เขาเข้ามาในบ้านพี่ไปค้นของทุกชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าพอดีพี่ที่เป็นทนายความที่กสม.ก็โทรกลับมาพี่ก็เลยบอกว่าให้พี่ทนายเนี่ยคุยกับทหารคนที่เป็นหัวหน้าชุดว่ายังไงก็คุยกันสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าทำไมต้องเอาตัวพี่แล้วก็ตัวลูกไปด้วยเหรอเสร็จแล้วเขาก็พาพวกเราขึ้นรถตู้ทีนี้ก่อนไปเนี่ยพี่ก็ถามว่าพาไปไหนอะไรยังไงเขาก็บอกว่าก็ไปที่สโมสรกองทัพบกที่ถนนเทเวศแล้วก็พี่ก็พยายามถามเขาว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก็เชิญตัวไปพูดคุยไม่น่าจะมีการกักตัวหลังจากนั้นเขาก็พาพี่แล้วก็ลูกสาวแล้วก็ลูกชายพี่ก็ขึ้นรถตู้ไปทั้งหมดรถตู้ก็มีทหารประกบพี่แล้วก็ข้างหน้าข้างหลังก็อาวุธพร้อมมือแล้วก็ขับรถไปทีนี้พี่ก็ได้โทรไปบอกเพื่อนบางคนบางคนก็ไปรออยู่ที่หน้าประตูของกองทัพบกปรากฏว่าพอเขาขับรถพาเราเข้าไปในกองทัพบกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้หยุดจอดหรืออะไรตรงหน้าประตูเพื่อนก็ไม่สามารถจะเข้าตามเรามาได้อะไรเงี้ยพอไปถึงเนี่ยน่าจะเป็นเวลาสักประมาณเกือบ6 โมงเย็นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีโต๊ะลงทะเบียนให้เราเซ็นชื่อเสร็จแล้วก็เซ็นชื่อกันทั้ง3 คนเสร็จเขาก็พาไปนั่งแยกโต๊ะแต่ละ1 คนต่อ1 โต๊ะเสร็จแล้วก็รอขณะที่เรานั่งรอเนี่ยเขาก็มาเสิร์ฟอาหารนะเสิร์ฟอาหารจะไปเข้าห้องน้ำก็จะมีทหารตามไปนั่งเฝ้าไปยืนเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูแลเราตลอดอะไรเงี้ยจัดอาหารจัดอะไรให้แต่ว่าเราก็ไม่สามารถจะกินอะไรได้ลงเพราะว่าในสถานการณ์อย่างนั้นมันก็เหมือนกับตกใจด้วยแล้วก็เสร็จแล้วนั่งรอสักพักหนึ่งก็มีตำรวจสอบสวนแล้วก็บันทึกข้อความก็ปรากฏว่าเขาเรียกลูกสาวพี่ไปก่อนคนแรก
ก็ไปอีกห้องหนึ่งซึ่งพี่ก็ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเสร็จแล้วสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้วเขาก็เรียกพี่ไปต่อพอเข้าไปในอีกห้องหนึ่งเนี่ยซึ่งแยกจากคนละอาคารกันกับหอประชุมจามจุรีในห้องนั้นเนี่ยก็จะมีนายตำรวจน่าจะเป็นระดับนายพลหรือนายพันระดับสูงนั่งอยู่ประมาณ 3-4 ท่านก็คุยประเด็นเขาก็บอกว่าขอเขาคุยประเด็นตรงๆเลยละกันว่าเท่าที่คือเขาติดตามมาพบว่าบ้านพี่เนี่ยมีการเผยแพร่ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตโดยใช้ IP address ตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความมั่นคงของชาติแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องกรณีของว่าดูว่ามันกระทบต่อการหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์หรือเปล่านะคะแล้วก็ถามพี่ว่าในบ้านเนี่ยใครเป็นคนใช้เป็นคนทำหน้าที่ในการเผยแพร่ข้อมูลเหมือนเป็นแอดมินเพจซึ่งพี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเพราะว่าที่บ้านพี่เนี่ยก็มีคนเข้าคนออกมาใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างบ่อยแล้วพี่ก็ไม่ได้ล็อกพาสเวิร์ดอะไรเขาก็พยายามถามว่าเป็นเราคนใดคนหนึ่งไหมเป็นลูกสาวพี่หรือเปล่าหรือเป็นลูกชายไหมหรือเป็นพี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าเราทั้ง3คนเนี่ยไม่ได้ทำเพจนี้เสร็จแล้วก็คุยกันสักพักหนึ่งเขาก็ปล่อยพี่ออกมาแล้วก็เรียกลูกชายพี่ไปคนที่3พอเสร็จเนี่ยพวกเราก็ต้องกลับไปโต๊ะเดิมแล้วก็ให้ตำรวจสอบสวนที่หอประชุมจามจุรีต่อเขาก็มีการบันทึกข้อมูลจากที่เราไปสอบนั้นนะว่าใครเป็นคนทำเพจหรือเปล่าเรารู้ไหมว่าเป็นใครเสร็จแล้วก็มีตำรวจมาพิมพ์เป็นเขาเรียกว่าบันทึกถ้อยแถลงหรืออะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ถึงขนาดเป็นการสอบสวนนะก็ผ่านไปสักอีกชั่วโมงกว่าห้องประชุมใหญ่ก็ทีมใหญ่ก็เรียกเราไปคือพี่เข้าใจว่าเป็นกรรมการตัดสินว่าจะปล่อยเราไปหรือเปล่าเสร็จแล้วเขาก็เรียกเราทั้ง3คนไปพร้อมกันเขาก็บอกว่านี่คุยทีเดียวเลยละกันเขาไม่อยากจะกักตัวเราเอาไว้เพราะว่า1ก็คือเขาก็รู้ว่าเราเนี่ยมีผลกระทบจากการที่สามีถูกติดคุกอยู่แล้วซึ่งถ้าสมมุติว่าเขาเรียกตัวหรือกักตัวเราไว้มันก็เหมือนกับการเป็นการกลั่นแกล้งสังคมก็จะมองว่าทางทหารเนี่ยกลั่นแกล้งประชาชนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะปล่อยเราไปแต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขหลักๆก็คือสำหรับตัวพี่เองเนี่ยก็คือขอให้ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่ารณรงค์ในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายมาตรา112แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์หรือว่าให้หยุดแสดงความคิดเห็นในสาธารณะและพวกเราก็เซ็นเอกสารเสร็จแล้วเขาก็พาเรากลับบ้านคือเขาก็ดูแลพาเรากลับบ้านอย่างดีนะค่อนข้างจะดูแลดีในวันที่พี่ถูกเรียกไปสอบสวนรายงานตัวเนี่ยนะมันก็จะมีคนอื่นอยู่ด้วยในที่ตรงนั้นซึ่งถ้าเราไม่สามารถคุยกันได้รายละเอียดว่าใครเป็นอะไรยังไงแต่เท่าที่ได้คุยกันเล็กน้อยนิดเดียวก็ประมาณ1 นาที 2 นาทีเนี่ยก็คือเหตุการณ์ก็คล้ายๆกันกับของพี่ก็คือเขาไม่รู้ตัวมาก่อนว่าเขาจะต้องไปรายงานตัวไม่มีประกาศอย่างของกรณีของพี่ก็ไม่มีการประกาศเรียกไปรายงานตัวในเรื่องของครอบครัวหรืออะไรเงี้ยคือลูกสาวพี่เขาจะกลัวเขาตกใจเพราะว่าเขาไม่เคยที่จะเผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็แบบคือนอนไม่หลับ 2-3 วันหลังจากที่เหตุการณ์อันนั้นเกิดขึ้นโดยเฉพาะช่วง1 เดือนเนี่ยมันจะมีประกาศรายชื่อทุกวันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าจนกระทั่งช่วงรู้สึกอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีการหยุดเรียกไปแต่เราก็ไม่สามารถจะวางใจได้เพราะว่าอุปกรณ์เราก็ยังไม่ได้คืนแล้วก็ผลกระทบต่อจิตใจของคนในครอบครัวคือเราก็ยังหวาดระแวงยังอยู่ในการติดตามดูเปล่าหรือเราจะพูดอะไรออกไปกับใครมันจะตีความว่าเป็นการเผยแพร่ในเชิงสาธารณะไหมแม้กระทั่งเราปกติเราก็จะอัปเดตสเตตัสเราใน Facebook อยู่เรื่อยๆเป็นเหตุการณ์ปกติในชีวิตประจำวันซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆเนี่ยจะมีคนเอาข้อความของเราเนี่ยไปใช้ไปแจ้งความหรือไปตีความว่าเราละเมิดกฎหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ตามกฎหมายโดยปกติในสถานการณ์ปกติเนี่ยตำรวจหรือทหารเขาต้องมีหมายโดยอนุมัติโดยศาลแล้วอีกอย่างหนึ่งทหารไม่สามารถมาจับประชาชนได้แน่ๆต้องเป็นตำรวจเท่านั้นคือกรณีแบบนี้มันก็ละเมิดกฎหมายอยู่แล้วในกฎหมายปกติถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำร้ายร่างกายเราอันที่2พี่ไม่มีทางเลือกคือพี่ไม่สามารถจะแบบไม่ไปได้อะคือพี่บอกว่าพี่ไม่ไปได้ไหมไม่สามารถเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทหาร20 กว่าคนแล้วก็เอาอุปกรณ์ของพี่ไป
สมมุติว่าพี่ไม่ไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีอะไรที่หนักหนาสาหัสกว่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็คือมันก็มองว่าเป็นการละเมิดสิทธิของเราโดยตรงเราไม่มีทางเลือกอะไรแล้วเวลาไปถึงแล้วเนี่ยมันก็มีการพูดในเชิงที่เหมือนกับเอาความคิดของตัวเองด้านเดียวมาให้เราถ้าเราชี้แจงไปเนี่ยมันก็กลายเป็นลักษณะโต้เถียงอย่างเช่นทำไมคุณชอบเพจแบบนี้ไปกดไลค์ได้ยังไงซึ่งจริงๆแล้วการชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเนี่ยมันไม่สามารถจะมาถกเถียงกันได้อะเพราะแต่ละคนมันมีมุมมองมีผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าการที่จะเอาความคิดตัวเองมาใส่เนี่ยมันเป็นการละเมิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมมันจะต้องมีจุดที่โอเคในที่สุดแล้วความคิดเห็นต่างเนี่ยมันจะมีจุดที่พออยู่ระดับหนึ่งไม่ต้องมาปะทะชนกันนะแล้วไม่ต้องพยายามให้อีกฝ่ายนึงคิดเหมือนเราตลอดเวลาแล้วก็หากติการ่วมกันนะว่าอะไรมันเป็นกติกาสมมุติว่ามันมีความเห็นแตกต่างกันหลายกลุ่มหลายเหล่าอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นความคิดเห็นทางการเมืองคุณก็จัดให้มีการเลือกตั้งสุดท้ายแล้วกลุ่มไหนที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุดกลุ่มนั้นก็ได้ไปเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ไม่ได้คะแนนโหวตหรือน้อยที่สุดก็ต้องพยายามพัฒนาความคิดเห็นสร้างมวลชนอะไรต่อไปถูกไหมอันนี้มันเป็นกรณีที่เป็นกติกาสากลซึ่งเราจะต้องนำมาใช้ไงแต่ตอนนี้มันกติกาแบบนี้ถูกล้มไปแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถมีกติกาอะไรที่จะบอกว่าเรามีความคิดเห็นต่างแล้วเราจะยืนอยู่ในพื้นที่สังคมแบบนี้ได้มันถูกล้มไปเลยแล้วมันก็ถูกบอกว่าแบบนี้ไม่ดีคิดแบบนี้ไม่ดีต้องคิดแบบนี้เท่านั้น